สวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปบางกระเจ้านะคะ จังหวัดสมุทรปราการกันในเวลา3 โมงกับฝนที่กำลังจะตกไปดูกันนะคะว่าจะมีอะไรให้เราทำไหมหรือว่าฝนจะตกก่อนไปกันครับแบบว่าถ่ายแบบเรียวๆรวยๆแต่ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้ลุยจริงหรือเปล่าเพราะว่าฝนมันจะตกดูฟ้ามืดครึ้มมาถูกวันตลอดเหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดนี่ไงแต่ไม่ตกหรอกเชื่อดิตลาดน้ำบางน้ำพึ่งมันเข้าไปทางนี้เข้าไป1 กิโลใช่แต่เราไม่รู้ว่ามันมีอะไรไหมเราไปบางกระเจ้าดิเมาธรรมดาเหมือนเดิมจะมีอะไรให้นี่ไหมเนี่ยมีสิถ้าไม่มีก็ปั่นจักรยานเล่นฝนจะตกอย่างเดียวอ่ะฝนไม่ตกกับทุกอย่างโอเคใช่เพราะแดดล่มแต่ว่าภาพก็จะมืดนิดหน่อยแถวนี้บ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแล้วก็มีแต่ต้นไม้เต็มไปหมดเลยเลี้ยวซ้ายโอ้มีชาบูด้วยนะใช่ว้ายเราลัดซอยเขาที่จริงให้เลี้ยวข้างหน้าเหรออันนี้ก็เลี้ยวได้เหมือนกันตำรวจไม่จับหรอกเด็กไม่ดีแต่ว่ารถพยาบาลมาให้ไปก่อนรบกวนจ้าให้ไปก่อนระวังนะถนนแคบมากแคบหมูควรเอารถมอไซค์มานะคะขับมาจาก8 ริ้วเลยก็ถนนมันแคบอ่ะเฮ้ยเราย้อนสอนหรือเปล่าแล้วเราไปทางไหนต่อมีทาเวศด้วยเฮ้ยอันนี้มันสาดโค้งมาเร็วก็น่ากลัวนะเอาเขาคนพื้นที่เนาะเราเนี่ยคนทุกที่โดดจะไม่ขำมาเลยอ่ะขำปลอมใช้หยิบไม้แม่งก็ไม่หยิบขอบ่นหน่อยเถอะบ่นให้ทุกคนได้รู้ว่าใช้แค่หยิบเอื้อมไปหยิบไม้ไม่ยอมหยิบมันเอื้อมไปหยิบปุ๊บมันก็จะปวดหลังแล้วมันก็จะมีความขุ่นเคืองในอารมณ์เหมือนที่เป็นอยู่ตอนนี้แล้วไงก็เป็นแบบนี้แหละไปจ้าทางเข้าก็ลึกลับซับซ้อนเล็กน้อยนะจ๊ะลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศถอยใจเลยอ่ะฝนตกแค่นี้พอนะอย่าตกแรงนะขอร้องยังไปถึงไหนแล้วเนี่ยอีก1.5 กิโลเห็นในนั้นมันจะมีทางอะไรแบบว่าปั่นจักรยานนะเนอะมาปั่นอะไรนะปั่นจักรยานจักรยานลูกก็อยากจะจักรยานนะชักสายนี้ออกแล้วเสียบเข้าไปใหม่ทำไมให้มันต่อไฟตรงชอบใช้อะไรที่แบบว่าที่ไม่อยากทำอ่ะพอทำไม่ดีก็จะบ่นนี่คือต้นเหตุของการขุ่นเคืองก็สอนไงเลยทำเป็นมีแฟนก็คือให้แฟนทำโอ้โหให้ทำทุกอย่างเลยว่ารถก็ขับไม่งั้นจะมีแฟนไปทำไมเถียงกันทั้งทางเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยจะเลิกเถียงตัวดูดีเนี่ยสวยนะเริ่มเป็นบ้านไม้แล้วดูดิสวยนะทำเล่นมาเพื่อจะมาปั่นจักรยานแล้วดูฟ้าฝนสิเป็นใจเหลือเกินเตรียมหมวกมันก็ดีเลยไม่มีแดดเลยเฮ้ยนี่ไงจักรยานบานเลยเห็นไหมเนี่ยถึงยังเนี่ยมีฝรั่งมาขี่ด้วยไหนอันนี้สวนสาธารณะดูนี่จักรยานให้ชาวบ้านเลยโอ้โหเลยซอยเลยเดี๋ยวถอยก่อน GPS บอกเหรอระวังโดนรั้วขับรถเป็นไหมเนี่ยน้องๆให้พี่สอนเปล่าโคตรแอคอะน้องๆพี่เรียนขับรถไม่มีใบขับขี่นะมีแค่ใบขับขี่คุยหน้าดูเลยมีใบขับขี่นี่มันซื้อมาขับไม่เก่งเดี๋ยวเข้าไปในนี้เนี่ยบางกระเจ้านึกว่าศรีนครเขื่อนขันเนี่ยหรอสวนสาธารณะเขาให้เข้าเลยหรอทางออกห้ามเข้าลองถามลุงว่าดิว่าเข้าทางไหนสอบถามหน่อยค่ะทางไหนครับเนี่ยตำบลบางเนี่ยนี่ก็คือบางกระเจ้าหมดเลยโอเคหนูจะมาเที่ยวสวนใช่ไหมใช่ค่ะเนี่ยสวนก็คือจอดรถได้ค่ะเข้าหรือใช้จักรยานด้านนู้นโอเคได้ครับผมตอนนี้ไม่เคยมาครับขอบคุณครับได้ครับสอบถามได้ครับให้เดินเข้าไปไม่รู้หนึ่งเราก็เดินเข้าไปก่อนแล้วก็ไปเช่าจักรยานข้างในใช่ไหมที่เขาบอกมั้งไม่รู้แล้วฝนก็ตกไม่มีร่มด้วยไม่ต้องเอาร่มหรอกก็หม่อมบางเกินนะทำหม่อมบางทริปนี้ทะเลาะกันทั้งทริปแหละสนุกเอาอีกแล้วฝนตกชอบแค่ไม่ลื่นก็พอจบโอเคนะทุกคนมาดูกันว่าวันนี้เราตีกันกี่รอบเดี๋ยวเราไปเช่าจักรยานก่อนไปเราเดินไปดูเขาบอกว่าที่นี่เขาให้จอดรถด้านนอกแล้วก็ให้เดินเข้าไป
หรือไม่ก็เช่าจักรยานเดินเข้าไป นี่เห็นไหมมันจะมีความเป็นสวน มันคือสวนแต่ข้างในเป็นยังไงไม่รู้ ฝนตกแบบเบาๆอ่ะแต่ไม่เป็นไรหรอกเดินได้ ได้ค่ะ ลงทะเบียน เปลี่ยนชื่อเบอร์โทรอย่างเดียวครับ ค่ะ ข้างในมันมีอะไรบ้างครับข้างใน เป็นสวนเป็นสาธารณะขี่จักรยานเดินนั่งพักผ่อนออกกำลังกาย อ๋อครับ เป็นธรรมชาติ จัดงานประชุม อ๋อครับปกติวันธรรมดามันคนมาเยอะไหมครับ มันก็มาเรื่อย อ๋อ ๆมาแล้วก็ขี่จักรยานแล้วกลับมาขี่จักรยานแล้วก็กลับบางคนก็มาช่วงเย็นพาลูกมาเดินมาอะไรเนี่ย ครับผม ผมก็ไม่เคยมาขอบคุณมากครับ ไปเช่าจักรยาน ไป นี่ไง จักรยานให้เช่านี่ไง นี่จักรยานใช่ไหมคะมันเช่ายังไงอะ มีแบบคันเดียวไปด้วยกันปะ อุ้ย ครับ ค่ะเท่าไหร่คะเอาขอยืมตังค์หน่อย เอาเปิดกระเป๋าดิ ยืมทั้งงานอะวัน อัน นี้ ข้างหน้ามีเศษอยู่มั้ง ขอยืมหน่อยนะ ขอปล้นหน่อยนะทิ้งบัตรไว้ใบหนึ่ง เอาเปิดกระเป๋าเอาใบขับขี่ให้พี่เขาไปก่อน เอาทิ้งไว้ดิ นี่ครับครับผม ถ้าไม่มาพี่เขายึดบัตรไปขับขี่ไปเลย ถื เขา อ ขี่เอาเหรอ ถือไปใครขี่ เขา เอ้ยปั่นไหวอะขึ้นสะพานนะต้องเข็นไปละมั้ง ป้า ไปจูงไปก่อน ไปจ้าโอ้ตรงนี้สวยมากเลย ขึ้นมาเร็ว ไปเร็วไม่เห็นหรอก เบาะเนี่ยเบาะโอเพนไปเร็ว เดี๋ยวนะ โอ้ยลงเนินเบรกมีมั้ยเนี่ย ไม่จ้ามันไม่มีเบร โอ้ ก ยลมเลย พี่หมอแบนจังอ่ะ โอ้ก็มาลงเนิน อ๋อ มันคือคล้ายๆสวนสาธารณะ เออ ก็มาทุกที่วะเลขที่ของเก่งอยู่ไหนวะ เออ สวยแล้วทุกคนเหมือน ฉัน กัน มาทำอะไรที่นี่ ทำไมเขาดูมันอยู่บนหมดมันไม่ใช่ที่นี่เลยบอก ใช่ ใช่เหรอ ใช่เปล่า ลุงหลอกปะวะไม่รู้อ่ะมัน ไปทางนี้ได้เนี่ย เหรอ เออ เริ่มมืดละ เนี่ยเขามีแผนที่อ่ะ ดูดิ คุณอยู่ตรงนี้ อ๋อเนี่ยไงมีทางขับให้ไปรอบเลย ไปดิ ไปจ้า ไปรอบๆก่อนนะ เอออู้ เลื่อนออกไปกายไปข้างหน้ามันก็เลย นี่ไงแผนที่อ่ะ ดูแผนที่ ไหนล่ะ เราอยู่ที่ไหนเนี่ย นี่เราอยู่นี่สวนสาธารณะและสวนพฤกษชาติ เอาแล้วเราต้องออกไปที่ไหน เส้นทางอาบป่าเนี่ยที่เขาจากไป ต้องปั่นจักรยานออกไปข้างนอก ใช่ แล้วมันจะไปยังไงอ่ะ ก็ปั่นออกไปเลยอ่ะ เหมือนที่ฝรั่งปั่นสวนแล้วออกไปอ่ะ ทุกคนมันเป็นการเที่ยวที่ยากเหมือนเดิม ลองดูดิว่ามันไปทางไหน ไปเร็วฝนจะตกแล้ว ไปเร็วตกแล้วเราต้องหลบฝนกันหรือเปล่า ไปหาล่มก่อนเอ้ยจักรยานโคตรวิ่งโคตรเร็วอ่ะ โอ้ยใจเย็นๆอย่าเบรกนะดูหน้าทีม รู้แล้ว แต่จักรยานวิ่งเร็วไง มันก็ไปไหนแป๊บเดียวก็ถึง พี่บักใจเย็นๆโอ้โหนั่นไง ไปทางไหนวะ เพราะว่าน่ะมันอยู่ในนี้แหละ เหรอ เออ ลองเลี้ยวมั่วๆไปดิ เส้นทางอับธรรมชาติเหรอ เออ โอ้คนดูไปดูกันว่า เนี่ย เรา มีที่หลบฝน เราจะเจอเส้นทางอาบธรรมชาติหรือเปล่าสวยเด่นมากเลยอะอยู่ตรงนั้น โอ้ยเริ่มปวดเข่าแล้ว ก็บอกแล้วว่าให้เขาปั่น อันนี้พิพิธภัณฑ์เลย โอ้ตกใจเลยว่ะแอบก่อน แอบก่อนฝนตกทุกคนกันบางกระเจ้า มันตกแน่อะไหนลองศึกษาก่อนดีเส้นทาง เนี่ยกิจกรรมไม่ใช่อย่างมันไม่ใช่ส่วนนี้ เราต้องออกมาข้างนอกเราโดนหล ตร อง ก นี้เขาเรียกว่าอะไร ยังไงอ่ะ แป๊บหนึ่ง เอาเดี๋ยวหาก่อน ทุกคนนี่นะคะ เราได้ข้อสรุปแล้วว่าที่เนี่ย
มันคือสวนเขื่อนศรีนครอะไรซัมติงนะคะทุกคน มันก็คืออยู่ในตำบลบางกระเจ้าแหละเขาก็จะมาดูนกกัน และตรงที่กงกลางอะมันอยู่ข้างนอกทุกคน แต่มันไกล6 กิโลเมตรงั้นเราปั่นดูในนี้ก่อนเห็นเขาบอกว่ามีหอดูนกจะได้ทำการปั่นเองนะให้พี่ปักสอนแล้ว จะรอดไหมเนี่ย ลาดเฮ้ยเดี๋ยวอย่าช่วยถ่ายดิอย่าช่วยถ่ายโอ้ โดนอะไร เส้นยืด เอาปั่นดี เอาอย่าง ๆปั่นไหวไหมเนี่ย ไหว ฝรั่งมองแล้ว ทำตัวใหญ่ทำไมก็ไม่รู้เนี่ย ไป ไปเลยไปกันโอ้โหตัว ไปเลย ตัวโคตรหนักเลยอ่ะ เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวแม่กลับมาปวดนั่ง จริงโรแมนติกไหมที่รัก ใช่ เราไม่เคยมาไม่รู้ไปเที่ยวกันตรงไหน เป็นการไปเที่ยวแบบเรียวๆนะคะทุกคน ไปวนไปสักรอบ โอ้โอ้ตรงเนี้ยขับง่ายจัง ตรงนี้มันจะขับง่ายแต่มันจะมีเนินหน่อยนะ เมื่อกี้ตูนไม่เบรกเลย ตูนเขาก็เพิ่มเลยอ่ะอู้อู้ไปเลยทุกคนชิลมาก ดูฝีมือการขับไป เราปั่นข้ามสะพานได้ปะได้นะ ได้ปัดขึ้นไหวป่ะเหอะเขาตัวหนักนะ จริง ถ้าเอาตูนออกไปอะเขาปั่นฉิวเลยอะ ลุงนี้คนละคันแล้ว ไม่น่าแบบคัพเปอร์คัพเปิลนะเขาคนละคันงั้นเลยออกไปเช่าอีกคันไหม พี่วางลงได้ไหมเขาปั่นข้ามไปแล้วตูนก็ลงไปเดิน เอาปั่นส่งไปเลย ไม่ได้หรอกจริง ไปเดี๋ยวเขาเดินตาม โอ้ยไม่ได้หรอเขาปั่นไม่ได้อะ ไปเดี๋ยวเข็นตูด โอ้ยดูดิจ้าง วิวเบรกดีๆนะ จ๋า ระวังระวังจักรยาน ต้องไปไหนต่อ ไปด้านนู้น ไป โอ้ยตัวหนัก ตามฝรั่งไปเหรอ ตามไป โอ้ยจักรยานไม่มีความนุ่มนวลเลย โอ้ยดูดิสวยมาก ไป เลย เร็ว อะ ๆเดี๋ยวขึ้นเนินไม่ไหว โอ้ยเดี๋ยวสิมันเร็วไปไหนแล้วมันเร็ว โอ้ย ปั่นไหม หมดแรงแล้วเนี่ย เอ้าแล้วบอกอยากปั่น อยากปั่นแต่อยากปั่นแบบไม่มีตัวหนักๆอยู่ข้างหลังอ่ะ ดูจมูกบานเนี่ยกลับไปนอนปวดน่อง น้ำหนักลง ดีเหมือนกันเว้ยเรานั่งสบาย อยากปั่นเหรอจัดไป มาเร็วเอาโอ้ย เขาขอโทษต้องปั่นเถอะ เดี๋ยวเขาปั่นไปข้างนอกเองที่จริงอะเราปั่นไปเรื่อยๆแป๊บเดียวก็ถึงถ้าให้เขาปั่นอะ เอาดิ ไม่ต้องเอารถไปอะแม่งไปเลยอุ้ยเบรกอะไรขนาดนี้เล่าเบรกไม่มี ABS เลยไปเดี๋ยวตาเขาปั่นละ ไป โอ้ยเราได้คำตอบแล้ว เรากำลังจะมูฟ ตอนแรกชนะจะขับจักรยานไปพี่บอกโอ้โห 6 กิโล 6 กิโลเอารถไปเถอะเอาเลยอะ เราจะไปที่ไหนนะ ไปที่แบงคอกทีเฮาส์เป็นร้านที่อยู่ตรงเรียบป่าชายเลน โอเค เดี๋ยวเราต้องขับรถยนต์ไป อยู่ตรงตลาดเขาบอกว่าวัดบางน้ำพึ่ง แล้วเราไปจอดรถไว้เดินไปแค่200 เมตร ไปกัน สรุปแล้วเรามาผิดที่ อันนี้มันเป็นแค่สวนสาธารณะใช่ปะ ใช่จ้า อุตส่าห์มาต้องไกล ฝนก็มาตกอีก ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่น เราจะไม่ท้อ ฉันจะไม่ท้อถ้า ไป ไป เที่ยวสบายก็ไม่ใช่เราใช่ไหม ไปเที่ยวสบายก็ไม่ใช่ช่องเรานะคะ ช่องเรามันต้องแบบทรหดสูง เรียวๆอ่ะ เร็ว ไปตอนนี้เรากำลังจะออกไป โอ้ยเข้าไปลึกเหมือนกัน แต่ไปผิดทางแป้งคั่ว ๆเหมือน6 เนี่ยที่ทุกคนเห็นน่ะ เนี่ยตอนนี้4 โมงเย็น แต่โอ้โหฝนมันมา แล้วเราก็พอดีมาวันนี้ ไฟทางเปิดแล้วคิดด้วยดิ เนี่ยก็6 โมง โอ้ นี่เพิ่งจะ4 โมง ถ้าฝนตกก็คงต้องไปนั่งอยู่หาคาเฟ่นั่งแหละ เพราะไหนๆก็มาแล้ว เราคงไม่กลับ เพราะเราก็อยากมาดูเหมือนกันว่ามันมีอะไร แต่วันเนี้ยมันเป็นวันธรรมดา มันก็จะไม่มีตลาดน้ำบางน้ำพึ่ง มันจะไม่มีตลาดน้ำ ใช่ แต่จะมีพวกคาเฟ่ พวกโฮมสเตย์อะไรเงี้ยเปิด แต่เราคงไม่ได้ค้างหรอก เราก็มาเที่ยวเราก็กลับ ลุงเขาบอกให้ไปจอดรถที่วัดบางน้ำพึ่งแล้วก็เดินไป200 เมตรก็ถึงแล้ว โอ้โหจะได้เดินไหมเนี่ยดูฝนนี่เนี่ยแล้ววิ่งเข้าไปใส่หมวกวิ่งเข้าไป เปียกก็เปียกถ้ามันเปียกไปเอ้ย ด้วยความมุกมานะ เอ้ย
ด้วยความมุ่งมานะของอรุณีนะครับ แล้วดูเนี่ยใกล้ละอีก 500 เมตรเลี้ยวซ้ายครับ โอเคไป มันจะเป็นแบบป่ากงกลางสองข้างทางแล้วเป็นถนนแคบๆอะที่เขาดูอะนะ มันเป็นทางเดินคล้ายๆแบบคุ้งกระเบนจันทบุรีบ้าง ใช่แต่ว่ามันจะแคบกว่านั้นหน่อย เนี่ยเลี้ยวเข้าซอยเนี่ยนี่ไง วัดบางน้ำพึ่งนอก เขาบอกให้ขับไปแล้วเราก็ขับไปกัน เราไปดูกัน ไปกันจ้า โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในเอ๊ ถึงแล้วค่ะไปก๋วยเตี๋ยว โอ้โหตอนนี้ขอเช่าจักรยานเขาบอกว่าเขาปิดแล้วฝนมันตก โป่งไม่รักเล โอ้ ย โหแล้วเราเดินมานี่ตอนนี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูว่าฝนมันตกครับ ตอนนี้เราถึงหน้าร้านแล้วแบงคอกทีเฮาส์เราจะมาพักที่นี่ก่อน เพราะว่าฝนมันตกเราจะไปเดินเที่ยวไม่ได้ฝนมันลงเม็ดอ่ะแฉะหมดเลยไปเราไม่หาอะไรกินหาน้ำกินพั อั ก นนี้ไงเดินเลาะ เดินมาประมาณ เฮ้ย 200 เมตรได้มั้ง เจ้าของร้าน โอเค ได้ค่ะ ได้ครับ ค่ะ นั่งไหนอ่ะนั่งไหนปะล่ะ ไม่หนักข้างในดิ มานั่งเนี่ยเข้าประตูเนี่ย นี่ข้างบนได้แต่ข้างบน แล้วมีช่องกระจกลงมาอย่างนี้ด้วย ใช่ ภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะ ตรงนู้นปะ เพราะว่าโอ้โหวันนี้ไม่มีแสงเลยครับ ตรงนู้นนะ ขออภัยด้วยครับภาพมันมืด แล้วต้องถอดรองเท้าก่อนนะเด็กๆเนี่ยเขามีให้เดินไปตรงนั้นได้ด้วย เดินไปริมแม่น้ำมาแล้ว ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวเราหาได้กิน เราหาอะไรกินอ่ะ กินอะไรดีกินขนมกันไหม มีผัดไทยด้วยนะปอเปี๊ยะกรอบ พี่คะ เค้กมีอะไรบ้างเหรอคะ ครับไม่เป็นไร เอาเค้ก2 อันได้ไหม ได้ไม่มีอย่างอื่นว่าขนมแบบที่ไม่ใช่เค้กอ่ะ มีเฟรนช์ฟรายอะไรเงี้ย กินน้ำเปรี้ยวๆดีกว่า ก็เหมือนเขาอะข้าวเหนียวมะม่วงไม่มีใช่ไหม ไม่มีเนาะข้าวเหนียวมะม่วงกับคานาโมต้าเอ้ยดีด โคตรคึก ชาพีชเย็นค่ะ แล้วก็เอาเฟรนช์ฟรายชีสดิปค่ะ เอาน้ำส้มปั่นค่ะ แล้วเค้กเอาอะไร เอาบลูเบอร์รี่ชีสเค้กค่ะ ค่ะ ครับ เนี่ยเขามีเสียบที่ให้ลงไปเยอะเลย ฝนตกขอให้ฝนหยุดเถอะเดี๋ยว5 โมงเราได้ไปเดินป่ากงกลางกัน โหยุ่งมากเลยอะใช่ปะ กันนิดนึง ยุ่งปะจบกันถ่ายรูปสวยของผู้ชาย มาถูกวันโอ้ยน่าใช้ได้ เซ็งมากตอนเดินมาไกลมากประมาณ200 เมตรนะแต่ว่าตอนเราลงจากรถมาฝนมันก็ตกเราจอดรถที่วัดบางน้ำพึ่งนอก แต่จะเช่าจักรยานอะเราขอเขาเช่าจักรยาน เขาใจร้าย เขาบอกว่าปิดแล้วครับเขาบอกให้ไปหาเช่าตรงอื่นแล้วเราอยู่ตรงนั้นนะฝนมันก็ตกใช่ไหมเราก็พยายามแบบอยากจะให้มาถึงคาเฟ่เร็วๆดราม่าแล้วเริ่มดราม่าแล้วท้ายเราก็ต้องเดินมาเปียกก็เปียกหัวเปียกหมดเลยแต่เราก็มาถึงแต่เราไม่ได้ถ่ายรูปเป็นทริปที่เริ่มเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เหนื่อยแต่ก็สนุกดี ทำไมเราไม่เคยไปเที่ยวไหนที่เหมือนคนอื่นเขาเลยไม่เป็นไรเฉพาะช่องเรา ไปไหนเราก็ถ่ายนั่นแหละนะเพราะว่าวันหยุดเรามีแค่วันเดียว เราตั้งใจมาที่นี่แล้ว เราก็ต้องมาให้ถึงเราอยากมาแล้วอะไม่งั้นมันก็ไม่มีโอกาสได้มา แต่ว่าดันมาวันที่ฝนตกค่อยชั่วดูทำหน้าอดถ่ายรูปแต่เดินดูก่อนตอนนี้มันกี่โมง แต่เสี ถ้าย ฝนหยุดเนี่ยเราก็ได้ไปเดินเที่ยวกัน แต่เสียงไม่สวยแล้วอะไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้ถ่ายก็ไม่ได้ถ่ายไม่เป็นไร ยังไงเราก็มาได้นั่งพักแหละ ใช่ กาแฟไม่มีคนเลยมีเนื้อเจ้าน้องอยู่ข้างหลังเราก็โอเคเงียบๆชิวๆนั่งพักกันสักแป๊บโอเคเดี๋ยวเราไปตรงไหนกันต่อเราจะถ่ายให้ดูนะทุกคนไปเลย ของกินมา มีเค้กมากินไงคุ้มค่าเหนื่อยไหมอย่างได้อย่างหวังที่อยากมาไหม
เนี่ย ได้หนึ่งอย่างนั่นคือเฟรนช์ฟรายชีส ชีสเค้กอร่อยมาก โอ้ยหมับๆเลยอ่ะ ข้าวเหนียวมาก โอเค นี่เราสั่งมาชาพีชเป็นฟรายชีสเค้กบลูเบอร์รี่ แล้วก็ น้ำจบร้อนๆเลยครับเนี่ย โอเคถือว่าไม่ผิดหวังแล้วกัน เดี๋ยวเราไปกินก่อนนี่นะคะก็จบทริปบางกระเจ้าของเรานะคะ กับวันที่ฝนชุ่มฉ่ำแบบนี้เที่ยวบางกระเจ้านะคะ ไม่เหมือนใครอีกแล้วใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดติดตามช่องทางอื่นๆนะคะของจ๋าสโตนด้วยนะคะบอกเลยว่าคราวหน้านะคะเราจะได้รับความสุขสบายหรือเที่ยวแบบชุ่มฉ่ำแบบนี้อีกไหมนะคะตามกันทริปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ทริปหน้านะคะ